เราได้ทำเมนูต้มยำบนภูเขานะครับผมโอ้บรรยากาศดีฝนกำลังตกนะครับ มองออกไปนู่นก็จะเจอหมอกเป็นหย่อมๆนะครับเป็นภาพที่สวยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่บนยอดเขาสูงมากๆนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยบรรยากาศดีนะครับซึ่งน้องเต้ก็ได้ทำต้มยำนะครับหน้าตาน่ากินมากนี่ต้มยำไก่นะครับผมแล้วก็ข้าวเราก็สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันท่ามกลางบรรยากาศฝนตกบนยอดเขาแบบนี้นะครับผมรอติดตามชมในคลิปเต็มของพวกเราทั้งสองคนนะครับ